ภาพจำของมหานครลอยฟ้ามาชูปิกชูที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูง 2,430 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลท่ามกลางม่านหมอกในเทือกเขาแอนดีสคือความงามที่โลกคุ้นเคยนับตั้งแต่ไฮแรมบิงแฮมนักสำรวจจากมหาวิทยาลัยเยลนำเรื่องราวนี้มาเปิดเผยต่อชาวโลกในปี 1911 ทว่าภายใต้ภาพความเงียบสงบและสถาปัตยกรรมหินอันวิจิตรนี้สิ่งที่เรามองเห็นเบื้องหน้าเป็นเพียง40%ของความยิ่งใหญ่ทั้งหมดขณะที่อีก60%นั้นถูกฝังลึกอยู่ใต้ผืนดินในฐานะสุดยอดเครื่องจักรทางวิศวกรรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างสมบูรณ์แบบคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาความลับใต้ฝ่าเท้าของชาวอินคาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนครที่หลับไหลแห่งนี้กันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเป็นเวลานานนับศตวรรษที่ผู้คนเชื่อว่ามาชูปิกชูคือเมืองที่สาบสูญของชาวอินคาซึ่งไฮแรมบิงแฮมเป็นผู้ค้นพบแต่ในความเป็นจริงแล้วบิงแฮมกำลังตามหาเมืองวิลคาบัมบาซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของชาวอินคาที่ใช้ต่อต้านการรุกรานของชาวสเปนต่างหากอีกทั้งเขาไม่ได้เป็นผู้ค้นพบที่นี่เป็นคนแรกเพราะชาวบ้านในพื้นที่รู้ถึงการมีอยู่ของเมืองนี้มาโดยตลอดโดยมีเด็กชายท้องถิ่นและชาวนาชื่อเมลชอร์อาเตอากาเป็นผู้นำทางพาทีมสำรวจของบิงแฮมบุกป่าฝ่าดงขึ้นไปพบกับสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่นี้เมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในราวปี 1450 เพื่อเป็นที่ประทับของจักรพรรดิปาชากุตีความลับของเทือกเขาแอนดีสถูกเปิดโปงอีกครั้งในช่วงปี 2022 เมื่อเทคโนโลยีเลเซอร์สแกนทางอากาศหรือไลด้าเข้ามาปฏิวัติวงการโบราณคดีเทคโนโลยีนี้ทำงานเสมือนดวงตาเอ็กซเรย์ที่ยิงเลเซอร์หลายล้านครั้งต่อวินาทีทะลุผ่านเรือนยอดไม้เผยให้เห็นภูมิประเทศเบื้องล่างด้วยความแม่นยำระดับ 12 เซนติเมตรโดมินิกาเซียคอฟสกาจากมหาวิทยาลัยวอร์ซอได้ค้นพบอาคารและศูนย์พิธีกรรมชาบัมบาซึ่งอยู่ห่างจากมาชูปิกชูออกไป 5 ไมล์หรือประมาณ 8 กิโลเมตรทีมวิจัยพบสิ่งก่อสร้างที่ซ่อนอยู่กว่า 12 แห่งพร้อมด้วยอ่างอาบน้ำสำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนา 14 อ่างรวมไปถึงเครือข่ายคลองน้ำใต้ดินมาชูปิกชูจึงไม่ใช่เพียงเมืองโดดเดี่ยวบนยอดเขาแต่ว่าเป็นศูนย์กลางทางเครือข่ายทางจิตวิญญาณขนาดใหญ่ผู้ที่เดินทางมายังเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะต้องผ่านการชำระล้างร่างกายและจิตวิญญาณที่ชาบัมบาก่อนแบบจำลองทางอุทกพลศาสตร์ยังแสดงให้เห็นว่าสายน้ำในอ่างเหล่านี้ถูกควบคุมอัตราการไหลอย่างแม่นยำเพื่อพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของมาชูปิกชูไม่ได้อยู่แค่เหนือพื้นดินเคนเนตไรวิศวกรโยธาและรูทไรเปิดเผยว่าแรงงานกว่า60%ในการสร้างนครแห่งนี้ถูกนำไปใช้กับงานโครงสร้างใต้ดินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่คอยพยุงเมืองทั้งเมืองเอาไว้สภาพภูมิอากาศในแถบนี้มีฝนตกชุกอย่างมากปริมาณน้ำฝนสูงถึงเกือบ 2,000 มิลลิเมตรต่อปีการสร้างเมืองบนยอดเขาที่ลาดชันถึง50%ท่ามกลางพายุฝนเขตร้อนถือเป็นสูตรสำเร็จของดินถล่มชาวอินคาแก้ปัญหานี้ด้วยการสร้างระเบียงเกษตรกรรมกว่า700ชั้นครอบคลุมพื้นที่ 4.9 เฮกตาร์หรือประมาณ 30.6 ไร่ภายใต้ระเบียงแต่ละชั้นนั้นชาวอินคาออกแบบชั้นกรองน้ำไว้อย่างเป็นระบบได้แก่ชั้นหน้าดินร่วนชั้นทรายชั้นกรวดและชั้นหินก้อนใหญ่ที่อยู่ล่างสุดโครงสร้างที่ซับซ้อนนี้ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำขนาดยักษ์ที่ช่วยให้น้ำฝนซึมผ่านลงสู่ชั้นหินด้านล่างโดยไม่ชะล้างหน้าดินทั้งยังสร้างสภาพภูมิอากาศเฉพาะถิ่นที่ทำให้สามารถปลูกพืชหลากหลายชนิดทั้งข้าวโพดมันฝรั่งและควินัวในระดับความสูงที่แตกต่างกันจากการวิเคราะห์ของนักอุทกวิทยาความจุของระบบระบายน้ำทั่วทั้งเมืองมีมหาศาลเกินกว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาหลายเท่าตัวระบบนี้ถูกออกแบบมาให้รองรับมวลน้ำระดับแม่น้ำขนาดย่อมทำให้เกิดคำถามว่าหากระบบนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อระบายน้ำฝนเพียงอย่างเดียว
ระบบนี้จะถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับอะไรคำตอบคือน้ำบาดาลที่ไหลอยู่ใต้ดินนั่นเองครับภูเขาแห่งนี้มีรอยเลื่อนที่ทำให้น้ำซึมลึกลงไปสะสมจนเกิดแรงดันมหาศาลซึ่งพร้อมจะดันให้ภูเขาถล่มลงมาได้ตลอดเวลาชาวอินคาจึงสร้างโครงสร้างคล้ายเขื่อนแบบกลับหัวซึ่งเป็นเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่คอยสูบฉีดและระบายแรงดันน้ำออกจากแกนกลางของภูเขาอย่างเงียบๆตลอด500 ปีที่ผ่านมานอกจากการป้องกันภัยพิบัติแล้วพวกเขายังค้นพบตาน้ำธรรมชาติบนเนินเขาฝั่งเหนือและสร้างกำแพงหินยาว 14.6 เมตรเพื่อดักจับน้ำกำแพงนี้จะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำที่ดักจับน้ำเพื่อให้มีปริมาณคงที่ก่อนจะสร้างคลองส่งน้ำยาว 749 เมตรลำเลียงน้ำเข้าสู่ตัวเมืองซึ่งณจุดนี้นักวิศวกรปัจจุบันก็พบว่าการออกแบบให้คลองมีความลาดชันคงที่เฉลี่ย3%ก็เพื่อให้น้ำไหลด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างช้าๆโดยไม่กัดเซาะร่องน้ำสามารถรองรับน้ำได้ถึง300 ลิตรต่อนาทีทั้งที่ปริมาณน้ำจากตาน้ำจะผลิตน้ำได้สูงสุดเพียง 25-150 ลิตรต่อนาทีซึ่งการที่พวกเขาเผื่อความปลอดภัยไว้มากกว่า2เท่าของปริมาณน้ำสูงสุดนั้นทำให้แน่ใจว่าในฤดูมรสุมน้ำจะไม่ล้นทะลักเข้าท่วมเมืองน้ำบริสุทธิ์เหล่านี้จะไหลเข้าสู่ระบบน้ำพุ16 ชั้นที่ลดหลั่นกันลงมาเป็นระยะความสูง26 เมตรโดยน้ำพุชั้นที่1แห่งแรกนั้นถูกสงวนไว้สำหรับที่ประทับของจักรพรรดิเพื่อให้ผู้ปกครองสูงสุดได้ใช้น้ำที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดเป็นคนแรกทั้งเพื่อการดื่มกินและพิธีกรรมชำระล้างก๊อกน้ำหินถูกตัดแต่งจิรนัยเพื่อสร้างสายน้ำที่ตกลงมาให้พอดีกับปากเหยือกน้ำดินเผาโบราณอาริบาโลซึ่งเป็นเหยือกน้ำดินเผาโบราณที่ชาวอินคาใช้ทำให้สามารถรองน้ำได้โดยไม่กระเด็นหกเลอะเทอะและน้ำพุชั้นต่อๆไปอีก15 ชั้นที่เหลือก็จะถูกส่งต่อไปยังชุมชนส่วนรวมตามลำดับชั้นของชนชั้นทางสังคมพื้นที่ของมาชูปิกชูตั้งอยู่บนเทือกเขาที่มักเกิดแผ่นดินไหวรูอันโดเมเนกัตนักธรณีวิทยาเปิดเผยข้อมูลว่าแทนที่ชาวเมืองจะหวาดกลัวกับภัยธรรมชาติแต่นครแห่งนี้ถูกจงใจสร้างขึ้นที่กึ่งกลางของรอยเลื่อนแผ่นดินไหวที่พาดตัดกันเป็นรูปตัว X ทำให้พื้นที่นี้เป็นโครงสร้างสุดตัวแบบกราเบนทำไมชนเผ่าที่ชาญฉลาดจึงเลือกสร้างเมืองในจุดที่เสี่ยงต่อแผ่นดินไหวที่สุดคำตอบคือรอยเลื่อนเหล่านี้ได้สร้างรอยร้าวในหินแกรนิตล่วงหน้าทำให้หินแตกออกเป็นรูปทรงเรขาคณิตเช่นสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามธรรมชาติกลายเป็นเมืองหินธรรมชาติในพื้นที่ที่ช่วยให้ชาวอินคานำหินมาใช้ได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือตัดหินขั้นสูงยิ่งไปกว่านั้นรอยเลื่อนเหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นท่อส่งน้ำบาดาลตามธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงเมืองอีกด้วยเพื่อรับมือกับแผ่นดินไหวชาวอินคาพัฒนาเทคนิคการก่อสร้างแบบสถาปัตยกรรมแบบแอชลาซึ่งเป็นการนำหินมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างแนบสนิทโดยไม่ใช้ปูนสอซึ่งปกติจะทำหน้าที่เชื่อมประสานโครงสร้างต่างๆเพื่อความยืดหยุ่นพวกเขาใช้เพียงเครื่องมือสำริดค้อนหินและลิ่มไม้เมื่อเกิดแผ่นดินไหวหินเหล่านี้จะสามารถขยับตัวเพื่อระบายแรงสั่นสะเทือนก่อนที่จะตกลงกลับเข้าที่เดิมการออกแบบประตูหน้าต่างและช่องตามกำแพงให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูโดยให้ฐานกว้างกว่าด้านบนรวมถึงการสร้างกำแพงเอียงเข้าหากันเล็กน้อยช่วยลดจุดศูนย์ถ่วงและต้านทานแรงเหวี่ยงจากแผ่นดินไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการจัดการน้ำเสียบนดินหลังคาของอาคารเคยเป็นหลังคามุงจากที่หนาทึบซึ่งเมื่อฝนตกจะเทน้ำจำนวนมหาศาลลงสู่พื้นชาวอินคาจึงเจาะช่องระบายน้ำกว่า130รูทะลุกำแพงหินตั้งแต่ขั้นตอนการก่อสร้างเพื่อดึงน้ำเหล่านี้ลงสู่ร่องน้ำหลักในปี 1996 เมื่อมีการขุดค้นพบหลุมทดสอบที่ 6 บริเวณพลาซ่าใจกลางเมืองนักโบราณคดีพบว่าภายใต้ลานกว้างนั้นเต็มไปด้วยเศษหินแกรนิตสีขาวที่เหลือจากการตัดหินพวกเขานำมันมารีไซเคิลเป็นชั้นระบายน้ำใต้ดินและที่ก้นหลุมนั่นเองทีมวิจัยได้ค้นพบสร้อยข้อมือทองคำซึ่งอาจจะถูกฝังไว้เป็นเครื่องบรรณาการแด่พระแม่ธรณีต่อเนื่องจากอดีตจนถึงปัจจุบันปี 2026 มาชูปิกชูก็ยังเผชิญกับภัยคุกคามจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามามากกว่า 1.5 ล้านคนต่อปีทางการเปรูและองค์กรระหว่างประเทศได้นำปัญญาประดิษฐ์และเทคโนโลยีการทำแผนที่ 3 มิติเข้ามาช่วยติดตามความเสื่อมโทรมของโครงสร้างอย่างใกล้ชิดมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละวัน
กำหนดเส้นทางเดินแบบทางเดียวและดำเนินการโครงการบูรณะโบราณสถานอย่างหินอินติวัตนาและวิหารแห่งดวงอาทิตย์อย่างเข้มข้นระบบการจัดการน้ำและโครงสร้างต้านทานดินถล่มของอินคานั้นคล้ายคลึงกับแนวคิดการพัฒนารูปแบบส่งผลกระทบต่ำหรือระบบระบายน้ำแบบยั่งยืนที่วิศวกรในศตวรรษที่ 21 นั้นพยายามนำมาใช้แก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองนวัตกรรมทางธรรมชาติเหล่านี้ทำให้มาชูปิกชูได้รับการรับรองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวปลอดคาร์บอนแห่งแรกของโลกซึ่งถือเป็นการสานต่อรากฐานที่ยั่งยืนซึ่งชาวอินคาได้สร้างไว้จากเมืองที่สาบสูญและดูเหมือนเมืองร้างไร้ผู้คนแต่นครแห่งนี้กลับเป็นเครื่องจักรกลทางวิศวกรรมธรณีวิทยาและอุทกวิทยาที่ยังคงทำงานอย่างเงียบๆมันได้ผ่านเม็ดฝนและแรงสั่นสะเทือนจากรอยเลื่อนตลอด500 ปีที่ผ่านมาซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนถูกจัดการด้วยภูมิปัญญาของชนเผ่าที่ไม่มีแม้แต่ภาษาเขียนหรือเครื่องมือเหล็กข้อมูลจากองค์การยูเนสโกระบุชัดเจนครับว่าการรักษาระบบนิเวศและโครงสร้างทางอุทกวิทยาโบราณของมาชูปิกชูนั้นถือเป็นกุญแจสำคัญระดับสากลที่จะช่วยให้แหล่งมรดกโลกแห่งนี้อยู่รอดต่อไปกว่าศตวรรษ